ถ้าพูดถึงร้านตัดผมชายหรือว่าพวกบาร์เบอร์ช็อปนะสิ่งแรกที่เรามักจะเห็นเด่นมาแต่ไกลคืออะไรครับก็ต้องเป็นไอ้เจ้าเสาไฟหมุนๆลายเกลียวสีแดงขาวน้ำเงินสิคะหมุนติ้วๆอยู่หน้าร้านตลอดเวลาเลยเห็นปุ๊บรู้ปั๊บเลยว่าร้านตัดผมชัวร์ถูกต้องเลยครับแต่คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าภายใต้สีสันที่ดูคลาสสิกดึงดูดสายตาและดูสวยงามนั้นน่ะมันซ่อนประวัติศาสตร์ที่น่าตื่นตะลึงและเต็มไปด้วยเรื่องราวสุดช็อกเอาไว้ด้วยเดี๋ยวนะเสาไฟร้านตัดผมเนี่ยนะมีเรื่องราวหนักขนาดนั้นเลยเหรอมันเกี่ยวอะไรกันน่ะแค่เข้าไปตัดผมไถเฟดโกนหนวดไม่ได้ไปรบสักหน่อยนะเกี่ยวเต็มๆเลยครับเพราะถ้าย้อนกลับไปในยุคกลางของยุโรปคนที่ถือกรรไกรตัดผมกับคนที่ถือมีดผ่าตัดคือคนคนเดียวกันเลยครับหมายความว่าช่างตัดผมในยุคนั้นคือหมอผ่าตัดด้วยเหรอคะ แม่นแล้วครับถ้าคุณปวดฟันมีแผลอักเสบหรือต้องรับการรักษาทางกายไม่ต้องไปโรงพยาบาลครับเดินเข้าร้านตัดผมได้เลยแล้วก็เสาไฟหมุนที่เราเห็นกันจนชินตาเนี่ยแหละครับคือฟอสซิลทางวัฒนธรรมที่เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญของเรื่องนี้โอ้โหขนลุกเลยอะงั้นแสดงว่าเก้าอี้ตัดผมที่เรานั่งหลับสบายทุกวันนี้เมื่อก่อนคือเก้าอี้รักษาโรคดีๆนี่เองคุณผู้ชมเริ่มอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าช่างตัดผมกลายมาเป็นหมอผ่าตัดได้ยังไงแล้วไอ้สีแดงขาวน้ำมันซ่อนความลับอะไรไว้ถ้าพร้อมจะย้อนอดีตไปเจาะลึกเรื่องนี้กันแล้วไปลุยกันเลยครับเรื่องนี้เราต้องนั่งทาแมชชีนย้อนกลับไปไกลถึงยุโรปยุคกลางหรือ Middle Ages ช่วงศตวรรษที่ 10 ถึง 11 เลยค่ะในยุคนั้นเนี่ยความรู้เรื่องการแพทย์สุขอนามัยหรือกายวิภาคศาสตร์มันยังไม่ได้ก้าวหน้าแบบทุกวันนี้นะคะแล้วรู้ไหมคะว่าใครเป็นคนทำหน้าที่ดูแลสุขภาพและรักษาคนไข้หมอสมุนไพรหรือพวกแม่มดหมอผีแบบในหนังหรือเปล่าครับผิดค่ะคนที่รับบทเป็นหมอในยุคนั้นคือนักบวชหรือพระในอารามคาทอลิกตั้งหากละค่ะเพราะในยุคมืดกลุ่มคนที่มีการศึกษาอ่านออกเขียนได้และสามารถศึกษาตำราการแพทย์ภาษาละตินได้ก็คือพวกนักบวชนี่แหละค่ะอ้าวแล้วถ้านักบวชเป็นหมอมันไปเกี่ยวอะไรกับช่างตัดผมล่ะครับเริ่มงงแล้วนะใจเย็นๆก่อนสิคะกำลังจะเล่าอยู่นี่ไงคือนักบวชเนี่ยเขามีกฎระเบียบทางศาสนาข้อหนึ่งที่เรียกว่าทอนเชอร์เป็นธรรมเนียมที่บังคับให้พระต้องโกนศีรษะตรงกลางให้โล้นเตียนเพื่อแสดงถึงความถ่อมตนค่ะทีนี้พอต้องโกนผมบ่อยๆทั้งอารามก็เลยต้องจ้างช่างตัดผมที่มีทักษะการใช้ใบมีดคมกริบเข้ามาทำงานในโบสถ์ด้วยค่ะอ๋อช่างตัดผมก็เลยได้เข้ามาป้วนเปี้ยนอยู่ในสถานที่ที่เป็นเหมือนโรงพยาบาลไกลๆในยุคนั้นใช่ไหมครับใช่เลยและจุดเปลี่ยนระดับชาติก็มาถึงในปีคศ1163ค่ะมีการประชุมสภาเห็นทั่วโดยสมเด็จพระสันตะปาปาอเล็กซานเดอร์ที่3ท่านได้ออกคำสั่งประกาศสิทธิ์ว่าห้ามนักบวชทำหัตถการใดๆที่เกี่ยวข้องกับการรักษาทางกายเด็ดขาดเพราะมองว่ามันขัดต่อความศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาค่ะเฮ้ยแล้วทีนี้ใครจะรักษาคนไข้ล่ะครับถอนฟันผ่าตัดมันต้องมีกระบวนการทางการแพทย์อยู่แล้วนะนั่นแหละค่ะแจ็คพอตงานที่ต้องใช้ทักษะของมีคมในการรักษาทั้งหมดก็เลยถูกโยนโครมไปให้คนที่มีทักษะการใช้ของมีคมเก่งที่สุดในอารามตอนนั้นซึ่งก็คือช่างตัดผมนั่นเองโอ้โหจับพลัดจับพลูสุดเลยครับจากช่างไถผมพระกลายมาเป็นหมอผ่าตัดซะงั้นและนี่ก็คือจุดกำเนิดของอาชีพที่เรียกว่า barber surgeons หรือช่างตัดผมศัลยแพทย์ใช่ไหมครับถูกต้องที่สุดเลยค่ะตั้งแต่นั้นมาช่างตัดผมก็เมาส์หมดเลยตั้งแต่ตัดผมโกนหนวดไปจนถึงถอนฟันรักษาแผลอักเสบผ่าตัดเล็กดามกระดูกรักษาโรคต่างๆและที่ฮิตสุดๆในยุคนั้นก็คือการบำบัดด้วยการระบายของเสียออกจากร่างกายหรือที่เรียกว่า bloodletting ค่ะหูยฟังแล้วขนลุกเลย bloodletting เนี่ยคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าคนสมัยก่อนเขามีความเชื่อว่าโรคภัยไข้เจ็บต่างๆไม่ว่าจะตัวร้อนเป็นไข้หรือแม้แต่การละโรคมันเกิดจากการที่ร่างกายเรามีของเสียในกระแสเลือดหรือมีความไม่สมดุลในร่างกายวิธีรักษาตามความเชื่อยุคนั้นก็คือระบายออกซะ ใช่ค่ะฟังดูขัดกับหลักการแพทย์ยุคนี้มากนะแต่ตอนนั้นเขาเชื่อกันแบบนั้นจริงๆนะคะลูกค้าหรือจะเรียกว่าคนไข้ลีดีกว่า ก็จะเดินเข้าไปในร้านบาร์เบอร์นั่งลงบนเก้าอี้จากนั้นช่างตัดผมก็จะให้คนไข้กำไม้คทาหรือแท่งไม้กลมๆไว้แน่นๆเพื่อให้เส้นเลือดดำที่แขนมันปูดพองขึ้นมาไงคะนึกภาพตามนะครับคุณผู้ชมกำไม้แน่นๆเส้นเลือดปูดช่างตัดผมก็จะทำการระบายของเสียออก
แล้วก็รองรับไว้ที่ชามทองเหลืองที่วางอยู่ข้างล่างน่าทึ่งมากครับสมัยนั้น แล้วบางทีก็ไม่ได้ใช้แค่เครื่องมือนะ มีการใช้ปลิงหรือว่า bleach มาช่วยในกระบวนการรักษาด้วยครับ และนี่แหละค่ะ คือที่มาของเสาไฟหมุนร้านบาร์เบอร์หรือบาร์เบอร์โพที่เราสงสัยกันตั้งแต่ต้นคลิปเลย มาแล้วไคลแม็กซ์อยู่ตรงนี้ครับ มันเกี่ยวกันยังไงครับคุณหญิง คุณผู้ชมลองจินตนาการตามนะคะ ในยุคนั้นเนี่ยพอช่างตัดผมทำการรักษาเสร็จ เขาก็ต้องเอาผ้าพันขวายสีขาวมาปิดบาดแผลให้คนไข้ใช่ไหมคะ พอผ้ามันเปื้อนจากการรักษาจนเต็มไปหมด เขาก็จะเอาผ้าพวกเนี้ยไปซักแล้วตากไว้บนเสาไม้หน้าร้าน เพื่อให้ลมพัดแห้งค่ะ อ๋อ แล้วพอลมพัดปุ๊บ ผ้าพันแผลสีขาวที่เปื้อนจากการรักษา มันก็พันเกลียวรอบเสาไม้ เกิดเป็นลวดลายริ้วสีที่ตัดกันระหว่างแดงกับขาวใช่ไหมครับ เป๊ะเลยค่ะ และตัวเสาที่ตากผ้านั่นน่ะก็เป็นตัวแทนของแท่งไม้ที่ให้คนไข้กำตอนรับการรักษา ส่วนชามทองเหลืองที่ไว้รองในกระบวนการรักษา เขาก็เอามาประดับไว้ที่ด้านบนสุดของเสาด้วยค่ะ นานวันเข้าจากการตากผ้าจริงๆ เขาก็เปลี่ยนมาทาสีลงบนเสาไม้ให้เป็นลายเกลียวสีแดงขาว เพื่อเป็นป้ายโฆษณา บอกว่าร้านนี้บริการรักษาและดูแลสุขภาพนะจ๊ะ โห คลาสสิกแต่ลึกมากคุณผู้ชม สรุปคือ สีแดง หมายถึงร่องรอยจากกระบวนการรักษา ส่วนสีขาวหมายถึงผ้าพันแผลใช่ไหมครับ ใช่แล้วค่ะ แต่เดี๋ยวนะ หลายคนคงสงสัยว่าอ้าวแล้วสีน้ำเงินล่ะ มายังไง เห็นบางร้านเป็นแดงขาวน้ำเงินนี่ นั่นสิครับ ในเอกสารที่เราค้นคว้ามา บอกว่าเรื่องสีน้ำเงินเนี่ยมีหลายทฤษฎีมาก ทฤษฎีแรกบอกว่า ในตอนหลังที่เริ่มมีการแยกวิชาชีพช่างตัดผมกับหมอผ่าตัดออกจากกันเนี่ย รัฐสภาอังกฤษเคยออกกฎหมายในปีคศ 1540 ยุคพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 ให้แบ่งสีเสาชัดเจนเลยครับ คือหมอผ่าตัดใช้เสาแดงขาว ส่วนช่างตัดผมเพียวๆ ให้ใช้เสาน้ำเงินขาวครับ แต่ทฤษฎีที่มาแรงกว่าโดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกา เขาบอกว่าที่เสาเป็นสีแดงขาวน้ำเงินเนี่ย สีน้ำเงินมันหมายถึงเลือดดำหรือเลือดในระบบหมุนเวียนฝั่งวีนัสค่ะ แต่บางแหล่งก็เบรกหัวทิ่มเลยว่า ไม่จริงหรอก สีน้ำเงินในอเมริกาเนี่ยเขาเติมเข้าไปเพื่อความรักชาติหรือ patriotism ให้สีมันพ้องกับธงชาติอเมริกาตั้งหากแล้วค่ะ ว้าว เป็นดีไซน์ที่ผสมทั้งประวัติศาสตร์การแพทย์ กฎหมาย และความรักชาติเข้าไปสุดไปเลยครับ แล้วช่างตัดผมเขาเลิกเป็นหมอผ่าตัดกันตอนไหนล่ะครับ ปัจจุบันผมไม่เห็นช่างตัดผมคนไหนทำหัตถการทางการแพทย์ให้ลูกค้าเลยนะ จุดแตกหักมันอยู่ตรงนี้แหละค่ะ คือเมื่อเวลาผ่านไป วิทยาการทางการแพทย์มันก็พัฒนาขึ้นใช่ไหมคะ พวกศัลยแพทย์ตัวจริงที่เขาเรียนมาเฉพาะทาง เขาก็เริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย พวกเราเป็นถึงแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะ จะมาโดนเหมารวมอยู่ในสมาคมเดียวกับช่างตัดผมได้ยังไง มันดูไม่โปรไฟล์ไฮเอ็นเลย เข้าใจได้นะ อารมณ์แบบคนหนึ่งเรียนมาแทบตาย อีกคนแค่ถือมีดโกนคล่อง มันก็เลยเกิดการต่อสู้ทางชนชั้นวิชาชีพขึ้นใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ จนกระทั่งในปีคศ 1745 ยุคของพระเจ้าจอร์จที่ 2 แห่งอังกฤษ ศัลยแพทย์ชื่อดังอย่างวิลเลียมเชลเซลเดนได้เป็นแกนนำในการยื่นคำร้องต่อรัฐสภา เพื่อขอแยกตัวออกจากสมาคมช่างตัดผมอย่างเด็ดขาด และพวกเขาก็ทำสำเร็จค่ะ กลายมาเป็นราชวิทยาลัยศัลยแพทย์แห่งอังกฤษในเวลาต่อมาเลยครับ ส่วนช่างตัดผมก็ตกกระป๋องไปเลยทีนี้ โดนสั่งห้ามบริการทางการแพทย์ทุกชนิด เหลือแค่สิทธิ์ในการถอนฟันนิดๆหน่อยๆในช่วงแรก ก่อนจะถูกห้ามหมดในที่สุด ใช่ค่ะ อาชีพ Barber Surgeons ก็เลยค่อยๆ เลือนหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ เหลือเพียงช่างตัดผมและช่างแต่งหล่อสำหรับผู้ชายเพียวๆ ค่ะ แต่สิ่งที่พวกเขายังคงทิ้งร่องรอยเอาไว้ ไม่ยอมให้ใครแย่งไป ก็คือสัญลักษณ์เสาไฟหมุน Barber Pole นี่แหละค่ะ ที่กลายเป็นอัตลักษณ์ประจำวิชาชีพมาจนถึงทุกวันนี้เลยนะ ฟังประวัติฝั่งยุโรปแล้วมันมากเลยครับคุณผู้หญิง แล้ววัฒนธรรมร้านบาร์เบอร์พร้อมเสาไฟหมุนเนี่ยมันเข้ามาแพร่หลายในไทยของเราตั้งแต่ตอนไหนครับคุณผู้หญิง โอ้โห ข้อมูลนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ จุดเริ่มต้นของการปฏิวัติทรงผมไทยแบบบิ๊กแบงเลยเนี่ย ต้องยกให้สมัยรัชกาลที่ 5 ค่ะ ในปีพ.ศ. 2414 พระองค์ทรงมีพระราชโองการให้ยกเลิกการไว้ทรงมหาไทย ที่เราคุ้นตากันในละครพีเรียดนั่นแหละค่ะ แล้วให้เปลี่ยนมาไว้ทรงอังกฤษ หรือรองทรงแทน เพื่อให้ประเทศดูมีความเป็นสากลและเจริญหรูหราแบบตะวันตกค่ะ อ๋อ แปลว่าก่อนหน้านั้นคนไทยก็ตัดผมกันเอง หรือไม่ก็เป็นอาชีพสงวนไว้ให้คนบางกลุ่มใช่ไหมครับ ผมเคยได้ยินคำศัพท์โบราณคำหนึ่งคำว่ากันละปกมันคืออะไรครับ ใช่ค่ะ กันระบกอ่านว่ากันละบก
เป็นคำโบราณที่หมายถึงช่างตัดผมค่ะ ในอดีตถือเป็นอาชีพสงวนสำหรับคนไทยเลยนะคะ แต่น้อยคนมากในยุคนี้ที่จะรู้จักความหมายของคำนี้แล้วล่ะค่ะ แล้วยุคทองของร้านบาร์เบอร์ในไทยล่ะครับ มันบูมสุดๆ ช่วงไหนครับ ต้องยกให้ช่วงพศ 2500 ถึง 2530 แถวๆ สยามสแควร์เลยค่ะ ยุคนั้นบาร์เบอร์ไม่ใช่แค่ที่มาตัดผมแล้วกลับนะคะ แต่เป็นเหมือน masculine space หรือพื้นที่สังคมส่วนตัวของผู้ชายเลยทีเดียว ผู้ชายมาเจอกันคุยเรื่องการเมืองกีฬาธุรกิจงี้ปะครับ แม่นแล้วค่ะ แถมได้รับอิทธิพลมาจากโรงแรมหรูด้วยนะ คือบริการแบบ full service จัดเต็ม ตัดผมสระผมโกนหนวดนวดหน้านวดคอบ่าไหล่ มีห้อง VIP ส่วนตัวสุดๆ เรียกว่าเดินเข้าไปคือคุณชาย เดินออกมาคือหล่อเนียบตั้งแต่หัวจรดเท้าค่ะ อย่างเช่นกรณีศึกษาของร้าน Tills Barber ก็เป็นตัวอย่างที่เห็นภาพชัดเจนของการรักษาความคลาสสิกเอาไว้จนถึงปัจจุบันเลยค่ะ โอ้วันนี้เราได้เดินทางข้ามเวลามาไกลมากเลยนะครับคุณผู้ชม จากยุคมืดของยุโรป ที่ช่างตัดผมต้องรับบทหมอผ่าตัด ดูแลรักษาคนไข้ทำหัตถการต่างๆ มีผ้าพันแผลโบกสะบัดอยู่หน้าร้าน ผ่านการต่อสู้ทางชนชั้นวิชาชีพกับแพทย์ จนถูกลดบทบาทลงเหลือแค่ช่างตัดผม แต่พวกเขาก็สามารถปรับตัว เปลี่ยนผ่านจากผู้รักษาชีวิต หรือฮีลเลอร์ที่ต้องเผชิญกับความเจ็บปวดและโรคภัย มาสู่ผู้รังสรรค์บุคลิกภาพ หรือ grooming artist ที่มอบความหล่อเหลาและความผ่อนคลายให้ผู้ชายทั่วโลกค่ะ และยังคงเก็บเสาไฟหมุนบาร์เบอร์โพลไว้เป็นฟอสซิลทางวัฒนธรรมได้อย่างสง่างามเลยนะ ต่อไปนี้เวลาคุณผู้ชมเดินผ่านร้านบาร์เบอร์แล้วเห็นไฟหมุนสีแดงขาวน้ำเงิน ผมเชื่อเลยครับว่าความรู้สึกตอนมองมันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คุณอาจจะแอบนึกถึงประวัติศาสตร์การแพทย์ยุคโบราณที่ซ่อนอยู่ก็ได้นะครับ ใช่เลยค่ะ มันคือสัญลักษณ์ของความคลาสสิกและประวัติศาสตร์ที่อยู่คู่โลกเรามานับพันปีเลยทีเดียวเนาะ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆได้สาระเปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป